อันนี้แบบร่วมงานกันแบบปีหนึ่งมันก็จะมีบ้างชอบนอยชอบอะไรพี่เขามากกว่าพี่เขาจะไม่ค่อยคิดอะไรแต่ส่วนใหญ่จะเป็นหนูที่จะแบบ overthinking อะค่ะที่บ้านเนี่ยพุทธมากแล้วแบบอยู่ติดวัดก็จะเชื่อเรื่องนี้ใช่ไหมคะก็คือเหมือนพอแบบว่าทุกอย่างมันเงียบใช่ไหมคะมันแบบเรามีสมาธิมากจนแบบเราสามารถคิดอันนี้ได้อะเราถามอะไรหน่อยได้ปะทำไมเราถึงช่วยเราตลอดเลยอะเราแค่ไม่ชอบเห็นใครโดนแกล้งอะก็แค่นั้นแหละหรือว่าเธอชอบเราพูดอะไรบ้าๆเดี๋ยวก็โดนหรอกสวัสดีค่ะเมเบิลค่ะรับบทแคลร์ในแคร์เบลข้างรักนักโทษค่ะสวัสดีค่ะแป้งจีค่ะรับบทเบลค่ะแคลร์เป็นคนที่ใครๆก็กลัวค่ะภายนอกดูนิ่งดูแบบไม่คิดถึงใครดูไร้ความรู้สึกค่ะแต่ว่าที่จริงเป็นคนอบอุ่นค่ะเบลก็เป็นคนที่ค่อนข้างมองโลกในแง่ดีค่ะเป็นแบบ positive แบบมองอะไรแล้วก็แบบคิดว่าทุกอย่างมันจะดีค่ะแล้วก็เป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันแล้วก็เชื่อว่าทุกอย่างมีเวลาของมันค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบเป็นความหวังเป็นคนที่มีหวังแล้วก็เป็นความหวังให้คนอื่นด้วยค่ะรู้สึกตื่นเต้นกว่าเดิมค่ะพอไปเห็นภาพจริงๆในโรงภาพยนตร์คือแบบมันสวยมากแล้วเวลาตัวละครพูดหรือคาแรคเตอร์ต่างๆพูดออกมามันอิมแพคกับเรามากเพราะแสงสีเสียงมันคือเต็มมากแล้วแบบมันอิมแพคกว่าตอนที่แบบไปรีแอคเองอะรีแอคเองในคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยค่ะมันแบบมันปลาบปลื้มใจมากค่ะใช่รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นตลอดเวลาเลยค่ะเหมือนที่พี่เว้นบอกว่ามันแบบอิมแพกมากๆเพราะมันอยู่ในโรงแสงสีเสียงแล้วก็ด้วยความที่มีคนดูอะค่ะเราก็ลุ้นว่าแบบเฮ้ยเขาจะกรี๊ดไหมเขาจะขำไหมเขาจะแบบมีรีแอคชั่นยังไงบ้างกับการดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเห็นทุกคนรีแอคก็รู้สึกว่าชื่นใจค่ะทุกคนก็ขำเฮฮาอะไรกันแล้วก็รู้สึกว่ากระแสตอบรับหลังจากนั้นดีมากค่ะอินเตอร์แฟนก็ชื่นชอบแล้วก็ทุกคนก็รอติดตามอยู่ใช่ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ทุกคนชอบแต่วันนั้นคนกรี๊ดที่มันเยอะเลยนะหูเขาหล่อมากอันนี้หนูให้เลยฉากมันจะมีฉากเด็ดอยู่คนจะชอบพูดฉากกินไก่ค่ะแบบมันแบบเอียงคอกินไก่หยิบไก่จากพื้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยใช่หนูแบบยอมจริงๆค่ะว่าแบบพี่ว่าในแคร์เบลอะหล่อมากหล่อจริงตั้งแต่เทรลเลอร์แล้วที่แบบเป็นเรื่องอันนี้ค่ะหนูชอบซีนนั้นมากซีนนั้นคือแบบใช้เวลาอยู่นิดหน่อยค่ะแบบมันต้องเป๊ะมันต้องแบบองศาได้ต้องเอียงอะไรเงี้ยใช่แล้ววันนั้นกินไก่กี่รอบกินไก่ไป3 รอบแล้วหิวข้าวพอดีค่ะตอนนั้นอ่ะกินแซ่บเลยแล้วมันคือซีนเอาจริงนะซีนเนี้ยคือซีนที่หนูแบบสามารถพูดได้เลยว่าพี่เขาคอนทินิวยันฝุ่นที่พื้นอะเหมือนแบบว่าเวลาเราหยิบใช่ไหมคะถ้ามันแบบพอหยิบแล้วมุมยังไม่ได้เงี้ยพี่เขาก็ต้องวางลงใหม่แล้วก็ให้ฝุ่นมันเหมือนเดิมพี่เขาก็ต้องเอาฝุ่นลงไปที่พื้นใหม่เพื่อให้มันเป็นห้องขังเดี่ยวที่ดูเก่าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เราเคยบอกว่าของเรามีชื่อเรื่องภาษาไทยใช่หนูรู้สึกว่ามันมองได้ทั้งแบบว่าประโยครวมอย่างเช่นข้างรักนักโทษก็คือเราก็แบบมันเป็นเรื่องรักก็ข้างรักกันแล้วก็มันเป็นได้ทั้งคลั่งแบบบ้าคลั่งอะค่ะแล้วก็รักแล้วก็นักโทษใช่รู้สึกว่าแบบชื่อมันถูกต้องค่ะใช่มันสอดคล้องมันเหมือนแบบสำหรับหนูมันสามารถมองได้หลายมุมตามคาแรคเตอร์เลยค่ะถ้าสำหรับแคลร์ใช่ไหมคะคลั่งก็คือแบบมูทะลุไม่ยอมรักก็คือแบบการที่แบบความรักระหว่างแคลร์กับเบลรักระหว่างแคลร์กับป้าพรค่ะแล้วก็นักโทษซึ่งแคลร์กับเบลก็เป็นนักโทษที่อยู่ในเรือนจำแห่งหนึ่งเป็นนักโทษหญิงใช่ไหมคะส่วนภาคของหนูในมุมของเบลอะคือคลั่งก็คือแบบเอาอยู่ดีๆชีวิตก็เปลี่ยนทำให้แบบว่ามาเจออะไรก็ไม่รู้แบบแทบบ้าแทบคลั่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะส่วนมุมความรักก็เหมือนกันพี่ใหม่พี่เต๋อค่ะใช่ของหนูก็รู้สึกว่าประมาณนึงเลยค่ะแบบชีวิตหนูกับเบลอาจจะไม่ได้หนูรู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างกันมากค่ะแต่ก็ยังมีหลายอย่างที่แตกต่างกันอย่างเช่นรู้สึกว่าเขาเป็นคนใจเย็นเป็นคนแบบมองโลกในแง่ดีแล้วก็เขาเป็นคนที่ยังไงคะเขาเป็นคนไม่ค่อยสู้คนเหมือนแบบเหมือนเขาจะซอฟต์มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูเป็นคนที่ปกติคือมาสิแบบบวกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องไปทำความเข้าใจเขาว่าแบบ
ทำไมเขาถึงไม่สู้บางทีหนูก็แบบต้องเล่นซีนที่เหมือนน่าสงสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็จะมีความ question mark ในใจว่าแบบทำไมเบลไม่ทำแบบนี้นะทำไมถึงไม่สู้ไปเลยล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ทำความเข้าใจแล้วก็ใช้ก็เข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ย แคลร์อุ้ยค่อนข้างหนูต้องใช้สมาธิเยอะมากค่ะในการแบบกลับจากเมเบิลเป็นแคลร์คือถ้าสมมติว่าหนู alert ปั๊บหนูจะต้องแบบใช้เวลาสักพักเลยค่ะในการแบบทำมาให้นิ่งๆเหมือนเวลาเราตื่นใหม่แล้วเรางวงเงียค่ะอันนั้นจะเป็นแคลร์ได้ง่ายเพราะแบบเรายังไม่ได้คุยกับใครยังไม่ได้แบบเพิ่ม energy ให้ร่างกายแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันจะเป็นเมเบิลมากกว่าแต่พอเข้าซีนจริงๆหนูต้องแบบใช้สมาธิเพราะแคลร์เขาเหมือนจะมีปมในอดีตของเขาอยู่แล้วหนูก็ต้องแบบเวลาเล่นเหมือนจะต้องเอาอะไรพาเข้าไปด้วยนิดนึงก่อนจะเข้าซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกไหมคะว่าแบบว่ามีจุดไหนที่เขาเข้าถึงยากแบบไม่ได้แน่นอนเลยอะไรเงี้ย สำหรับหนูเหรอ หนูคิดว่าไม่รู้พูดได้หรือเปล่า มันเหมือนเป็นการเจอเหตุการณ์อะไรดีกว่าที่มันเป็นแบบร้ายแรงแล้วก็กระทบจิตใจแบบ แต่ว่ามันเหมือนมันต้องกระทบจริงๆแต่ว่าอันนั้นมันเป็นซีนที่ยากสำหรับหนูซึ่งเหมือนพอเราเป็นเมเบิลอะเรารู้ว่าเนี่ยคือการเซตฉากขึ้นมาเพื่อว่าตัวละครแคลร์เจออันนี้นะแต่แบบเราต้องเชื่อมากๆแล้วหนูรู้สึกว่ามันยากมากที่หนูแบบจะต้องแบบเนี่ยแหละคือสถานการณ์จริงเราจะต้องแบบตกใจหรือกลัวอะไรให้มันถึงระดับที่ถ้าเป็นคนถ้าเมเบิลเจอจริงๆอะมันจะต้องรู้สึกอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นยากใช่แต่หนูก็อยากพูดนะแต่ว่ามันแบบ ไว้ก่อนมันจะสปอยค่ะ หนูรู้สึกว่าจะเป็นความโกรธ ความโกรธปกติ อาจจะเพราะว่าหนูเป็นคนไม่ค่อยโกรธใครแล้วหนูรู้สึกว่าเบลเขาเป็นคนไม่ได้โกรธใครขนาดนั้นแล้วแบบกลายเป็นหนูแสดงไปหนูรู้สึกว่ามันแสดงออกก็จริงแต่ในใจหนูมันไม่ได้โกรธเลย แล้วมันไม่ออกหนูแบบพยายามหาวิธีมากว่าหนูจะทำยังไงให้เซนความโกรธนี้มันออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าอันนั้นเล่นยากมากแล้วก็พวกซีนดราม่าที่มันเหมือนที่พี่เบิร์ดบอกอะค่ะแบบดราม่าแบบสุดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าบางทีมันก็จะกังวลว่าฉันจะไปถึงไหมนะแบบว่ากว่าจะถ่ายแต่ละเทคอะค่ะแล้วมีหลายมุมด้วยมันกลัวมันจะหมดก่อนกลัวมันจะแบบถึงจุดหนึ่งแล้วมันบิวไม่ขึ้นเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายก็ปล่อยแล้วก็สุดท้ายก็คิดว่าทำออกมาเต็มที่ค่ะ ชอบอะไรในความเป็นตัวละครที่เราเล่นมากที่สุด ของหนูชอบที่เขาน่ารักกับทุกคนแล้วเขาเป็นห่วงทุกคนเลยค่ะแบบนึกถึงคนอื่นก่อนตัวเองเสมออะค่ะหนูรู้สึกว่าประมาณนี้แบบเป็นแรงผลักดันเป็นแรงใจให้แบบหลายๆคนใช่ ของแคลร์เหรอคะหนูรู้สึกว่าความถูกต้องเป็นหลักความเสียสละความที่แบบว่าเหมือนคนอื่นทำไมคนอื่นมันดีกว่าเราไปเสมอเลยอย่างเงี้ยอะไรค่ะแบบเขาค่อนข้างแบบเสียสละมากสามารถบรรลุปรินิพพานได้เลยหนูแบบยอมรับเขาเลยอ่ะถ้าเป็นหนูไม่สามารถเสียสละได้เท่าเขานะอย่างเงี้ยใช่ค่ะแบบสุดยอดค่ะแล้วก็น่ารักเป็นคนอบอุ่นรักครอบครัวค่ะ เดี๋ยวรอดูกันว่า ใช่ จะเป็นแค่ไหน อุ้ย จุดเด่นของเรื่องนี้คืออะไรดีกว่า หนูรู้สึกว่ามันเป็นความเป็นแนวใหม่ละกันค่ะเป็น GL แนวใหม่ที่คิดว่าเราเพิ่งแบบเคยทำแนวนี้เกี่ยวกับแบบเรือนจำอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็ไม่ได้มีแค่เส้นเรื่องของแคร์กับเบลแต่ว่ามีเส้นเรื่องของตัวละครอื่นๆด้วยหนูเลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากแล้วก็รวมถึงภาพถ้าทุกคนได้เห็นในตัวเทรลเลอร์แล้วก็หรือว่าคนที่ได้ดูในรอบพรีเมียร์ค่ะก็จะเห็นว่าภาพสวยมากๆอันนี้หนูไม่อยากอวยนะคะแต่ว่าแบบพี่ๆแบบเก่งกันมากๆแบบพี่ๆเบื้องหลังใช่ค่ะพี่หมายพี่เต๋อก็ทำบทออกมาได้แบบสุดยอดมากๆแล้วก็ภาพสวยมากค่ะ ใช่ของหนูก็คล้ายๆน้องนะคะก็คือแบบหนูรู้สึกว่าแบบส่วนใหญ่ทางแบบ GL เขาจะเป็นแบบโทนแบบสว่างหน่อยอันนี้จะมาแบบดาร์กนิดนึงค่ะแล้วก็หนูรู้สึกว่าอันนี้มันมีทั้งความครบรสดีกว่าทั้งเศร้าดราม่าความน่ากลัวความตลกความน่ารักความรักระหว่างแคร์กับเบลทั้งสองคนค่ะแล้วก็ความอบอุ่นในครอบครัวเหมือนมันสะท้อนหลายอย่างนะคะถ้าสำหรับหนูอะเรื่องนี้มันสะท้อนมุมมองสังคมในหลายๆด้านด้วยค่ะถ้าแบบดูดีๆอะไรเงี้ย ใช่แล้วก็
มีนักแสดงแบบพี่ๆมาร่วมเล่นในแคร์เบลด้วยค่ะแบบพี่นุ่นพี่อั๋นพี่เบลพี่ปอนอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งแบบเป็นโอกาส ได้ ที่ แต่ง ดีมากๆที่แบบว่าพวกหนูได้แบบเรียนรู้วิชาแล้วก็ฝึกฝนค่ะ ใช่อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะคะ แสดงว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็สอนข้อคิดอะไรให้เราได้หลายอย่าง หลายอย่างมาก เยอะ ล ค่ะ อย่างแรกคือความอดทนกับความร้อนค่ะในซีน จริง คือแบบสู้มาก ใช่ หนูรู้สึกว่าความถูกต้องค่ะหนูก็เบลตอนนั้นก็หนูคิดว่าก็ยังเชื่อว่าสุดท้ายความยุติธรรมมันก็น่าจะยังกลับมาอยู่แบบว่าคิดว่าความจริงมันไม่ไปไหนค่ะแบบเบลไม่ได้ทำแต่สุดท้ายหนูเชื่อว่ามันจะมีทางออกของมัน แล้วก็คิดว่าอยู่กับปัจจุบันค่ะ แบบถ้าเราติดอยู่ในเรือนจำไปแล้วอย่างนี้ค่ะ เราก็ไม่สามารถออกมาได้แล้วถ้าไม่มีใครช่วยเราก็ทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ใช้ชีวิตให้ได้แบบดำเนินไปอย่างมีความสุขจะได้ไปเจอเขานี่แหละค่ะ มันมีข้อคิดในเรื่องของการลงทุนบ้าง เอากระเป๋าไปด้วยค่ะ เวลาไปเข้าห้องน้ำอ่ะโอ้โหดูแล้วแบบว่า แซว เอากระเป๋าไปค่ะ อย่าไปตัวเปล่า ก็แค่ไปห้องน้ำ ค่ะ ไปแป๊บเดียวเองไปแป๊บเดียวไปโทรหาพ่อไง ก็อยากจะบอกว่าแบบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องระวังด้วยแบบรู้สึกว่ามันเป็นสถานที่ที่ถ้าเราเป็นผู้หญิงเราน่าจะต้องระวังตัวให้ดีๆค่ะ แล้วก็อย่ายุ่งเกี่ยวกับแบบพวกเราไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับพวกยาเสพติดอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่ายังไงมันก็มีผลเสียใช่ค่ะ อืม เนาะเราอยู่ด้วยกันมาร่วมปีเลยจากการที่แบบทำงานใกล้ชิดกันมากๆเคยมีแบบไม่เข้าใจกันนะคะแล้วก็ถ้าอีกคนนึงงอนอะเรารู้ได้ยังไงแล้วเราง้อยังไง อ๋อ การไม่เข้าใจกันสำหรับหนูคือเรื่องปกติมาก เพราะว่าแบบขนาดแบบเขาเรียกอะไรนะคะ แบบพี่น้องที่อยู่กันมาแบบ10 ปีอะทุกวันนี้หนูยังแบบบางครั้งมันก็ยังมีการทะเลาะกันน้องเลยใช่ไหมคะแล้วก็อันนี้แบบร่วมงานกันแบบปีหนึ่งมันก็จะมีบ้างค่าแบบว่าง้อกันยังไงส่วนใหญ่จะเป็นการแบบคุยกันตรงๆมากกว่าค่ะว่าแบบพี่คิดแบบนี้นะ แล้วน้องคิดยังไงโอเค ถ้าน้องคิดอย่างนี้เรามาหาปรับจูนกันตรงกลางใช่ ประมาณนี้มากกว่า หนูจะเป็นฝั่งที่จะไปแบบชอบนอยชอบอะไรพี่เขามากกว่าพี่เขาจะไม่ค่อยคิดอะไรแต่ส่วนใหญ่จะเป็นหนูที่จะแบบ overthinking อะค่ะแบบพี่เขาทำแบบนี้พี่เขาเป็นอะไรหรือเปล่าพี่เขางอนหนูหรือเปล่าพี่เขากลัวหนูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม หนูก็เลยแต่เราก็แบบเหมือนเป็นคนที่ชอบคุยกันตรงๆคุยด้วยเหตุผลกันทั้งคู่อยู่แล้วก็เลยจะไม่ค่อยแบบมีอะไรเยอะค่ะ ก็แบบถ้าหนูรู้สึกไม่สบายใจหนูก็จะทักไปหาพี่เขาเลยว่าแบบพี่ว่าหนูคิดอย่างนี้อย่างนี้พี่ว่าคิดอย่างนี้หรือเปล่าแล้วพี่ก็จะแบบไม่นะโอเคจบเลยแบบหมายถึงแบบถ้ามันเกิดอะไรการน้อยใจหรืออะไรกันขึ้นมาหนูก็จะคุยแล้วก็ถามตรงๆทันทีค่ะหนูจะไม่ปล่อยไว้นานอะไรอย่างเงี้ยเพราะหนูรู้สึกว่าถ้าปล่อยไว้นานเนี่ยมันจะเป็นผลเสียกับเรา ใช่เพราะโดยปกติเวลาหนูทะเลาะกับใครหนูจะแบบชอบคุยเลยหนูแบบหนูรู้สึกว่ามันแบบเราจะมาสูญเสียความสุขทำไมล่ะแบบแฮปปี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบชอบคุยมากก เพ ว่า ราะเขาจะไม่กลัวการทะเลาะแต่หนูจะกลัว อ๋อ หนูจะกลัวทะเลาะกับพี่แบบว่าแบบเอ้ยพูดนี้ไปพี่จะอันนี้ไม่น่าอะไรอย่างงี้จะเป็นแบบอาจจะยังแบบคิดเยอะไปอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ก็รู้สึกว่าอยู่กันจนแบบค่อนข้างรู้หนูว่าหนูก็ รู้ รู้ แน เน ว เจอร์กันรู้แนวกัน ใช่ค่ะ เราถ่ายทำจากสถานที่จริงไหมคะ มี มีทั้ง สถาน สร้างขึ้นและสถานที่จริงค่ะ ใช่ค่ะสร้างขึ้นนี่คือเป็นแบบเหมือนในโกดัง แล้วก็สร้างแม้แต่แบบว่ากำแพงค่ะกำแพงนั้นก็สร้างขึ้นมาหมดเลย แล้วก็แต่ละห้องที่เป็นห้องขังอะค่ะ อันนั้นก็คือดีเทลในห้องนั้นก็ตามเจ้าของห้องที่อยู่ด้วยค่ะ ถ้าทุกคนสังเกตในซีรีส์ทุกคนจะแบบว้าวมากอันนี้หนูก็ว้าวเหมือนกันค่ะ แล้วก็ เรียกว่าห้องมีคาแรคเตอร์ ใช่แล้วก็ สามารถแบบดูได้เลยว่าห้องเบอร์นี้คือห้องใคร ใช่ ใช่ ถ้าทุกคนแบบสังเกตในชื่อเหมือนในทีเรอร์นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าแบบดีมีแต่ตัวการ์ตูนเต็มไปหมดเลยเห็นเขานั่งเขียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ แล้วก็มีถ่ายที่สถานที่จริงนะคะ ก็จะเป็นแต่ว่ามันไม่ใช่สถานที่ที่เขาแบบใช้จริง ๆ ค่ะ แล้วเราก็ไปถ่าย ซึ่งมีอุปสรรคก็คือร้อนมากช่วงนั้นเป็นช่วงที่ร้อนมากๆด้วยค่ะแต่ว่าทุกคนพี่ๆเอ็กซ์ตร้าพี่ๆทีมงานทุกคนคือสู้กันมากๆแบบดมยาดมกันหมดเลยค่ะ ใช่ อยากถามได้ไหมคะว่าเวลาไปสถานที่จริงมีเรื่องลี้ลับไหม หนูไม่เจอ หนูไม่เจอค่ะเจอแค่ลิงมาก่อกวนเขาจะชอบมาแบบให้ขโมยขนมปังไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ ใช่ มีครั้งหนึ่งไหมที่เราถ่ายด้วยกันแล้วเหมือนจี้อ่ะพูดอะไรสักอย่างแล้วพี่เบิร์ดก็ทำอย่างนี้
ใช่หนูเป็นคนแบบกลัวใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นคนแบบค่อนข้างแบบที่บ้านเป็นพุทธมากแล้วแบบอยู่ติดวัดก็จะเชื่อเรื่องนี้ใช่ไหมคะเวลาใครพูดอะไรแปลกๆเนี่ยหนูก็จะไขว้นิ้วแล้ว ใช่วัน หนู นั้น กลัว วันนั้นหนูเหมือนแบบหลุดพูดอะไรไปสักอย่างนึงแล้วพี่เพื่อนคำนี้หนูก็จิตตกเลยหนูพูดอะไรผิดทำไมดีหนูทำยังไงดีหนูทำยังไงหนูสวดมนต์เลยค่ะตอนนั้นหนูแบบหนูกลัวเห็นพี่เขาแบบไม่เอาอย่าแบบอะไรหนูก็แบบโอ้ฉันทำอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อืมแล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ยังสู้อยู่ค่ะแล้วก็ขอบคุณตัวเองที่วันนั้นไม่ยอมแพ้ใช่แล้วก็ขอบคุณคนรอบตัวทุกคนว่าจะเป็นพี่เบิ้ลเพื่อนๆในค่ายหรือพี่ใหม่พี่เต๋อที่ช่วยผลักดันให้หนูมาถึงจุดนี้ได้ค่ะเพราะตอนแรกหนูก็จะยอมแพ้ไปกับบทนี้แล้วด้วยใช่แต่สุดท้ายก็สู้กับมันขอบคุณที่สู้ค่ะ ค่ะของหนูนะคะก็คือขอบคุณเมเบิลมากๆค่ะที่แบบกล้าก้าวข้ามกำแพงเพราะตอนแรกแบบจะเรียนอย่างเดียวตอนแรกหนูแบบเหมือนเราติดกำแพงเซฟโซนของเราใช่ไหมคะว่าแบบมันต้องเรียนไปเรื่อยๆแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าวันหนึ่งเหมือนอายุหนูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะก็เลยรู้สึกว่าเมเบิลลองไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณวันนั้นที่หนูกล้าคิดแล้วหนูมาถึงตรงนี้แล้วที่สำคัญก็คือขอบคุณโอกาสจากพี่ใหม่พี่เต๋อค่ะทาง My Media แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนค่ะที่แบบว่าเชื่อมั่นในตัวหนูมากๆทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนในแบบกอง หรือแม้ว่าแต่น้องแป้งก็ตามค่ะที่แบบเชื่อมั่นให้หนูรับบทแคลร์ในวันนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมค่ะที่คอยสนับสนุนค่ะ ขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยค่ะที่แบบคอยมาแบบสัมภาษณ์พวกหนูขอบคุณค่ะหนูขอหยิบแหวนไม้อันที่หนูใส่ตลอดเวลาตอนนั้นที่ทุกคนเห็นในเทเลอร์ หนูขอ2 อย่างได้ไหมคะหนูคิดว่าหนูจะดอกกุหลาบแห้งค่ะ แล้วก็ผ้าห่มเพราะหนูรู้สึกว่าดอกกุหลาบนี่คือมันก็มีมีนิ่งแต่ว่าจะเป็นยังไงทุกคนต้องติดตามค่ะ แล้วก็ผ้าห่มสำหรับหนูรู้สึกว่ามันเป็นที่ที่ค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวมากๆเลยค่ะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าผ้าห่มเนี่ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่มาคุมตัวเราแล้วมันทำให้เรารู้สึกปลอดภัยกับการที่เราอยู่โดดเดี่ยว พูดถึงตัวละครที่ใกล้ชิดกับเราสักหน่อยเนาะก่อนจบ ถ้าพี่เบลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาพี่เบลก่อนเนาะพี่เบลเป็นคนตลกมากค่ะในกองคือว่าติดเมาส์กันสุดๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าพี่เขาเล่นแบบดีมากหนูก็ชอบไปปรึกษาพี่เขาด้วยว่าแบบพี่เบลอันนี้พี่เบลทำยังไงอันนี้พี่เบลปกติพี่เบลเล่นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะพี่เขาก็แนะนำตลอดเลย แล้วก็พี่เขาส่งอารมณ์แบบดีมากๆแบบดีมากเลยค่ะ แบบหนูก็อึ้งเลยมันมีแบบยังไม่เอาเดี๋ยวก็จะไปค่ะ ส่วนเก๋รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใจดีมากๆเลยที่ทำให้เบลแบบยังไงคะที่เป็นคนแรกในเรือนจำเลยที่เป็นเพื่อนกับเบลแล้วก็เป็นมิตรแล้วก็หวังดีกับเบลมาตลอดใช่เขาหวังดีกับเบลมากๆ ค่ะส่วนแคลร์นะคะก็ในฐานะแคลร์ก่อนเลยก็แล้วกันค่ะขอพูดถึงอาม่าขอพูดถึงป้าพรนะคะก็ป้าพูดแล้วสะเทือนใจอ่ะก็คือแบบก็คือเหมือนแบบเอาไก่เหรอคะหนูขอสงบสติอารมณ์ด้วยไก่ก่อนนะคะค่ะก็โอเคใช้ไก่สงบสติอารมณ์ก่อนค่ะก็คือเหมือนพอแบบว่าทุกอย่างมันเงียบใช่ไหมคะมันแบบเรามีสมาธิมากจนแบบเราสามารถคิดอันนี้ได้อะโอเคค่ะก็คือว่าถ้าแคลร์ในฐานะพูดถึงป้าพรแล้วกันนะคะก็คือป้าพรเอาจริงๆป้าพรคือทุกอย่างอ่ะเหมือนคนในครอบครัวของเขาอ่ะเขาคือป้าพรคือคนที่ดูแลแคลร์มาอย่างดีไม่เคยคิดร้ายแบบเหมือนเขาคือคนสำคัญคนหนึ่งมากๆเลยค่ะแล้วในฐานะที่หนูแบบเปรียบเสมือนแคร์แล้วป้าแต๋วเปรียบเสมือนป้าพรคือหนูรู้สึกลิงก์กับป้าพรได้เร็วมากเพราะป้าพรเหมือนแบบเหมือนแคลร์กับป้าพรเมเบิลกับป้ายายแต๋วอะคือเหมือนแบบยายกับหลานกันจริงๆแล้วแบบในเรื่องใช่ไหมคะป้าพรเขาชอบไปเพาะปลูกใช่ไหมแต่ว่าเอาจริงยายหนูก็ชอบปลูกต้นไม้เหมือนกันค่ะแต่ก่อนยายคือปลูกต้นไม้ขายอะไรเงี้ยแล้วมันแบบ
โอ้ my god ทำไมมันโซลิงก์กันขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วมันแบบพอเล่นด้วยคือมันลิงก์กันง่ายมากเลยค่ะหนูคือแบบหนูแบบเห็นป้าพรทีไรแบบในฐานะตัวละครแคร์หรือเมเบิลในฐานะป้าแต๋วก็ตามในฐานะกับยายแต๋วก็ตามคือแบบหนูอยากทนุถนอมคุณยายคนนี้จังอะไรเงี้ยเหมือนแบบenergy ของป้าพรอ่ะคือแบบมันแบบ energy ความอบอุ่นความรักมันพร้อมมอบให้แคลร์พร้อมป้ายายแต๋วพร้อมมอบให้หนูและทุกๆคนในกองตลอดค่ะใช่ขอบคุณนะคะที่แบบยายแต๋วมาเป็นป้าพรให้หนูแล้วก็มาเป็นป้าพรให้แคลร์ค่ะขอบคุณค่ะ ก็ในฐานะที่เราเล่นซีรีส์สปินเรารู้สึกไงบ้างคะที่ทำให้คนทั้งโลกได้เห็นอีกมุมหนึงของความรักซึ่งจริงๆมันไม่ใช่สิ่งใหม่นะมันเป็นสิ่งอยู่แล้วเหมือนเราได้มาถ่ายทอดมุมมองความรักนั้น หนูรู้สึกว่าดีใจนะคะ ที่พวกหนูได้เป็นส่วนหนึ่งของการบอกว่า ส่วนหนึ่งของการบอกว่าแบบรักมันไม่มีข้อจำกัด แล้วมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่แล้วก็ทุกเพศทุกวัยค่ะ เหมือนมันเป็นในเรื่องนี้ก็จะเป็นสถานที่ในเรือนจำซึ่งความรักก็สามารถเกิดในที่ที่มันดูเหมือนจะไม่มีความหวังได้เหมือนกัน แต่สุดท้ายความรักนี่แหละค่ะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้คนเราเนี่ยค่ะมันมีความหวังใช่ พวกเราก็เชื่อว่าความรักไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ สามารถเกิดได้ทุกที่แล้วก็ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ สำหรับเมเบิลนะคะเมเบิลก็ดีใจมากที่แบบว่าได้มาเป็นตัวแทนในการเผยแพร่มุมมองความรักในแง่นี้แล้วกันค่ะก็อย่างที่น้องบอกนะคะว่าความรักอ่ะมันไม่เขาเรียกว่ามันไม่เลือกเพศไม่เลือกสถานที่ค่ะก็เลยดีใจมากๆค่ะแล้วก็ภูมิใจมากๆที่ได้เป็นตัวแทนในการถ่ายทอดความรักในแง่มุมนี้ค่ะว้าสุดท้ายแล้วเหรออยากพูดอยู่เยอะก็ขอบคุณค่ะที่แบบว่าเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีมาตลอดใช่แล้วก็แบบรับฟังในทุกแง่มุมค่ะก็เหมือนแบบว่าก็กล้าทะเลาะกันไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันแบบว่ายังไงแบบเราก็อยู่ด้วยกันตลอดมันก็คือเหมือนแบบว่ามีอะไรก็รับฟังกันเข้าใจแบบว่าเหมือนแบบว่าเหมือนเราสองคนแบบก็คนละความคิดก็ได้แบบมันแลกเปลี่ยนกันได้อยู่ตลอดไม่ต้องกลัวว่าใครจะโกรธกันก็ขอบคุณมากๆที่แบบน้องจะชอบกลัวหนูโกรธตลอดเหมือนแบบเขาแคร์เราเยอะค่ะก็เลยแบบใช่เลยว่าแคร์พี่เขามากแบบแคร์ยันว่าแบบหนูทำอย่างนี้แล้วพี่เขาจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยคิดใช่ก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเป็นตัวของตัวเองอย่างที่เคยบอกค่ะว่าเป็นตัวของตัวเองไปเลยก็มีอะไรก็คุยกันได้เสมอขอบคุณที่เป็นพาร์ทเนอร์ที่น่ารักแล้วก็เป็นน้องที่น่ารักเสมอค่ะขอบคุณครับของหนูก็อยากขอบคุณพี่เวิ้นที่แบบว่าคอยตบให้หนูแบบเป็นคนที่ดีขึ้นละกันค่ะแบบว่าบางอย่างหนูแบบเด็กหนูไม่ได้ทันคิดหรือว่าทำอะไรทำตัวไม่น่ารักอะไรอย่างงี้ค่ะพี่เขาก็จะเป็นคนคอยสอนคอยเตือนแล้วก็ขอบคุณที่แบบให้โอกาสแบบว่าขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันหนูพูดไม่ถูกประมาณนี้ค่ะใช่ขอบคุณที่แบบยังไม่ปล่อยมือกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ค่ะเดินไปด้วยกันค่ะฝากแคร์เบลข้างรักนักโทษด้วยนะคะทุกวันเสาร์เวลา 21:30 นทางช่องวัน31ค่ะแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ YouTube My Media Production และเวอร์ชันอันคัทที่L1Dค่ะอย่าลืมติดแฮชแท็กนะคะแคร์เบลแล้วก็ EP ต่างๆนะคะมาพูดคุยกันนะคะใน X หรือว่าในแอปต่างๆติดแฮชแท็กนะเดี๋ยวหนูไปส่องดูค่ะใช่ค่ะต่อได้นะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะนี่อะไรมันต้องมีเสียงอ่ะหนูถึง energy มาเนี่ยทุกคนเพราะว่าถ้าเนี่ยเดี๋ยวพาไปซื้อร้าน20 บาทนี้นะอ๋อก็เลยได้ไก่แทนใช่พี่ว่าวันนี้มันเงียบไหมคะมันเงียบจนทุกอย่างหนูเหมือนหนูกำลังนั่งสมาธิอยู่แบบคนอาจจะเที่ยวว่า